วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้วขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่10นะคะสิงหาคมพุทธศักราช2563ค่ะไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือตอนบนนะคะและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศจีนใต้ตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะทำให้ยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะและอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3 เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและเรือเล็กในบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่11สิงหาคมนี้ค่ะพายุระดับ2นะคะ Depression บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนระดับ3นะคะก็คือพายุโซนร้อนซังมีตอนนี้แล้วนะคะแล้วก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางไต้หวันและอ่อนกำลังลงในวันที่10สิงหาคมโดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะเรามาพยากรณ์อากาศในภาคต่างๆกันนะคะภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญชัยภูมินครศรีธรรมราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ2 เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และในส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และในวันนี้นะคะ ภาคที่มีฝนตกมากที่สุดนะคะก็คือภาคตะวันออกนะคะ170%ของพื้นที่เลยค่ะ แล้วก็มีภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะฝนตก170%ของพื้นที่เหมือนกันค่ะรองลงมาก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือ160%ของพื้นที่เลยค่ะก็จะมีฝนตกบางพื้นที่เลยนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็เตรียมรับมือจากฝนตกหนักนะคะแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะสำหรับวันนี้พยากรณ์อากาศขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะและอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเราก็ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะหากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ